เรื่องนี้ผมฟังมาจากปู่ของผมอีกทีหนึ่งครับมันเป็นเรื่องที่ครั้งหนึ่งปู่ได้เข้าไปถากถางป่าเพื่อทำที่อยู่อาศัยและที่ทำกินจนไปเจอเข้ากับต้นตะเคียนต้นหนึ่งพร้อมกับวิญญาณที่สิงอยู่ในตะเคียนต้นนั้นย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2520สมัยนั้นปู่ผมอายุประมาณ30ต้นๆมีอาชีพทำงานรับจ้างทั่วไปแกบอกว่าสมัยนั้นแกตัวใหญ่และแข็งแรงมากๆใครจ้างทำอะไรก็ไม่เคยเกี่ยงไม่ว่าจะขุดดินตัดไม้หรือสร้างบ้านแกก็ทำได้หมดและเพราะอย่างนี้นี่เองแกจึงเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆในหมู่บ้านด้วยจนวันหนึ่งปู่ได้หลงรักสาวในหมู่บ้านคนหนึ่งซึ่งก็คือย่าของผมนี่แหละครับปู่บอกว่าย่าสวยที่สุดในหมู่บ้านแล้วและโดยไม่รอช้าฝ่ายครอบครัวของปู่ก็ได้จัดการพาปู่ไปสู่ขอย่ามาอยู่ด้วยกันตามประเพณีทำเอาสาวๆในหมู่บ้านน้ำตาตกเพราะความเสียดายไปตามๆกันเลยเมื่อปู่กับย่าเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดิมที่เคยอยู่กัน3คนพ่อแม่และปู่ที่ว่าคับแคบแล้วพอมีย่าเข้ามาอยู่ด้วยจึงคับแคบไปเลยจริงๆปู่เลยตัดสินใจพาย่าออกไปสร้างบ้านอยู่กัน2คนผมลืมบอกไปครับว่าปู่ของผมเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์และในสมัยนั้นโดยเฉพาะแถวบ้านนอกในถิ่นทุรกันดารล้วนยังเป็นป่าทั้งหมดยังไม่มีการจัดสรรปันส่วนหรือจัดทำโฉนดที่ดินใดๆไว้เป็นหลักฐานชาวบ้านที่นั่นเขาจะรู้กันเองว่าที่ดินตรงไหนเป็นที่ของใครแล้วหากคนไหนอยากได้ที่ทำมาหากินก็เชิญไปถางป่าเอาเลยครับปู่ของผมก็ทำแบบนั้นแกพาย่าย้ายไปอยู่ทางท้ายหมู่บ้านโดยลงมือถากถางพื้นที่รกร้างที่เป็นป่าที่ไม่มีเจ้าของใช้เวลาไม่ถึงเดือนแกก็ถางป่าจนโล่งเตียนเป็นพื้นที่ที่สามารถสร้างบ้านหลังหนึ่งได้ด้วยตัวคนเดียวจากนั้นก็จัดการสร้างบ้านไม้ที่มุงด้วยแฝกขึ้นมา1หลังเพื่อเป็นเรือนหอครองรักของปู่กับย่าทั้งสองอยู่กันที่บ้านหลังนั้นอย่างปกติสุขเรื่อยมากระทั่งวันหนึ่งปู่คิดขยายพื้นที่ออกไปทางข้างหลังบ้านแกได้จัดการถางป่าอีกครั้งทว่าคราวนี้ก็ได้เจอเข้ากับปัญหาใหญ่เมื่อไปเจอต้นไม้ขนาด2คนโอบต้นหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่และดูคมขลังอยู่ท่ามกลางป่าปู่บอกว่าแปลกใจมากที่ใช้ขวานจามยังไงก็แทบจะไม่เข้าแถมยางของมันที่ไหลออกมายังมีสีแดงสดๆคล้ายกับเลือดมนุษย์พอปู่ลองเอานิ้วจิ้มยางนั้นมาดมดูก็ได้กลิ่นสาบคาวเลือดจางๆด้วยซึ่งแกก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรกันแน่นั่นแหละครับต้นตะเคียนที่ว่าเพื่อนๆผู้ฟังคงรู้กิตติศัพท์ความเฮี้ยนของต้นไม้ชนิดนี้กันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับทว่าปู่ของผมกลับไม่รู้4รู้5อะไรเลยแกกลับตะบี้ตะบันจามขวานใส่เข้าอย่างเดียวและมันแทบจะไม่เข้าเนื้อไม้เลยครับเมื่อเป็นอย่างนั้นเลยเปลี่ยนแผนไปตัดต้นไม้ต้นอื่นที่อยู่รอบๆก่อนแทนพอเย็นย่ำค่ำลงแกก็กลับเข้าบ้านคืนนั้นแหละครับปู่แกก็ฝันเห็นเจ้าของต้นไม้ที่แกเอาขวานไปจามในความฝันนั้นปู่กำลังยืนอยู่ที่หน้าชานบ้านแกเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนก้มหน้าอยู่ข้างล่างเธอคนนั้นแต่งตัวคล้ายผู้หญิงไทยในสมัยโบราณห่มสบายสีแดงและผมของเธอก็ยาวไปถึงพื้นดินเลยครับแรกที่เห็นปู่บอกว่าแปลกใจว่าเธอเป็นคนที่ไหนกันทำไมแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแต่แล้วทันใดนั้นร่างของเธอก็หายแวบไปต่อหน้าต่อตาแล้วมาโผล่ตอนที่กำลังก้าวเท้าขึ้นบันไดมาบนบ้านจากนั้นเพียงไม่กี่ก้าวร่างของเธอก็มายืนก้มหน้าอยู่ต่อหน้าปู่ในระยะห่างไม่ถึงช่วงแขนวินาทีนั้นปู่บอกว่าได้กลิ่นดอกมะลิที่หอมแบบเอียนๆโชยออกมาจากตัวผู้หญิงปริศนาคนนั้นก่อนที่เธอจะเงยหน้าขึ้นมาช้าๆภาพที่เห็นนั้นน่าสยดสยองจนทำให้ปู่ตาค้างเหมือนโดนตบหน้าแรงๆเมื่อเห็นว่าใบหน้าของเธอซีกล่างตั้งแต่ปลายจมูกลงมาเป็นรอยแผลเวอะหวะพาดขวางเหมือนกับโดนมีดพระฟันมาปู่บอกว่าแทบจะเป็นลมไปในทันทีทว่าอยู่ๆเธอก็ถลึงตาจ้องมองมาแล้วใช้มือทั้งสองบีบเข้าที่คอของปู่อย่างจังจนแกหายใจแทบไม่ออกจังหวะนั้นนั่นแหละ
ที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันพอตื่นมาก็ต้องประหลาดซ้ำอีกรอบเมื่อเห็นว่าเมียของตัวเองหรือว่าย่ากำลังบีบคอปู่อยู่ในลักษณะที่ย่าเองก็หลับตาสนิทคล้ายกับคนนอนละเมอปู่ผลักตัวย่าออกอย่างแรงจนตัวแกปลิวไปนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นโดยไม่รู้สึกตัวแต่อย่างใดและคืนนั้นปู่ก็ไม่กล้าหลับไปอีกเลยจนถึงเช้าในมื้อเช้าก่อนจะออกไปทำงานปู่ได้เรียบๆเคียงๆถามย่าว่าเมื่อคืนหลับสบายดีหรือไม่เพราะถึงจะผลักจนปลิวไปแกก็ไม่ตื่นแล้วก็ได้คำตอบจากย่าว่าหลับสบายดีโดยไม่ฝันอะไรเลยปู่ไม่ถามอะไรอีกแกบอกว่าในชีวิตนี้ไม่เคยฝันอะไรที่น่ากลัวอย่างนั้นมาก่อนและคิดว่าเรื่องนี้คงไม่ชอบมาพากลเสร็จแล้วเชื่อว่าต้องไปทำอะไรสักอย่างให้ผีสางนางไม้บริเวณนั้นไม่พอใจแน่ๆปู่ได้แต่เก็บเรื่องอันน่าพิศวงนี้ไว้ในใจโดยไม่เล่าให้ย่าฟังเพราะเกรงว่าย่าจะกลัวไปด้วยเมื่อปู่ออกจากบ้านไปทำงานรับจ้างแกได้แวะไปที่บ้านของตาขมผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางพิธีกรรมต่างๆอันเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับของหมู่บ้านตั้งใจว่าจะไปเล่าฝันร้ายที่เจอให้ฟังแต่กลับไม่เจอตาขมเจอแต่ลูกศิษย์ก้นกุฏิของตาขมแทนที่ขณะนั้นเขากำลังกวาดใบไม้อยู่หน้าสำนักปู่ผมจึงรีบเดินเข้าไปหาและเล่าเรื่องความฝันให้ฟังแล้วเขาก็ทักมาตรงประเด็นอย่างจังเลยครับผู้หญิงที่เอ็งว่ามันก็แปลกๆนะว่าแต่ช่วงนี้เอ็งได้ไปยุ่งกับต้นตะเคียนหรือเปล่าได้ยินว่ากำลังถางป่าไม่ใช่เหรอแน่นอนว่าปู่ของผมไม่รู้จักต้นตะเคียนจึงได้แต่เล่าถึงต้นไม้ที่มียางคล้ายเลือดมนุษย์ให้ศิษย์ของตาขมคนนั้นฟังเขาเลยอุทานออกมานั่นไงเจอดีเข้าแล้วละเองเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วปู่จึงได้ฝากเขาบอกตาขมด้วยว่าหากแกกลับมาก็ช่วยไปที่บ้านปู่ผมทีจะได้พาไปดูต้นตะเคียนที่อยู่หลังบ้านเพื่อหาวิธีแก้ไขกันต่อไปซึ่งลูกศิษย์ของตาขมก็รับปากอย่างดิบดีครับค่ำคืนนั้นปู่รีบปิดประตูหน้าต่างซ่อนตัวเองอยู่แต่ในบ้านพอย่าเห็นแล้วก็ทักขึ้นมาอย่างทีเล่นทีจริงทำไมพี่ถึงทำตัวแปลกๆเหมือนกลัวเจ้าหนี้มาทวงเงินพี่ทำงานมาเหนื่อยอยากเข้านอนเร็วๆน่ะรีบนอนกันเถอะปู่ได้แต่ตอบเฉยๆออกไปและหลังจากที่ทั้งสองคนเข้านอนไปแล้วแต่ยังไม่ทันจะหลับอยู่ๆปู่ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้านแกคิดว่าตาขมมาหาแน่ๆจึงรีบลุกออกจากห้องนอนมาดูทว่าเมื่อเปิดประตูแล้วกลับพบแต่ความว่างเปล่าจังหวะนั้นย่าที่นอนไม่หลับได้เดินตามออกมาด้วยแล้วพอถึงหน้าประตูปู่ก็เห็นว่าย่ายืนอึ้งเหมือนกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวสายตาเหม่อมองออกไปนอกบ้านตรงบริเวณที่มืดๆปู่รีบเขย่าปลุกให้ย่ารู้สึกตัวก่อนที่แกจะสะดุ้งเฮือกขึ้นมาและบอกปู่ว่าให้รีบปิดประตูก่อนและโดยไม่รอช้าปู่ก็รีบปิดประตูทันทีจากนั้นก็หันมาถามย่าว่าเห็นอะไรย่าที่ยังคงมีสีหน้าซีดตัวสั่นสะท้านไปหมดก็บอกกับปู่ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือมีผู้หญิงตัวสูงๆห่มสบายตาแดงฉานยืนอยู่ต่อหน้าต่อตาเราที่นอกชานบ้านน่ะพี่ไม่เห็นเหรอพอได้ยินอย่างนั้นปู่บอกว่าใจหายแวบไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับชั่วไม่กี่อึดใจต่อมาอยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเหมือนคนไม่พอใจจนปู่กับย่าถึงกับสะดุ้งเท่านั้นยังไม่พอยังมีเสียงเคาะตรงหน้าต่างและรอบฝาบ้านดังสับสนวุ่นวายไปหมดคล้ายกับมีคนนับร้อยมายืนล้อมบ้านแล้วช่วยกันเคาะฝาบ้านอย่างนั้นเลยครับทั้งปู่และย่าตื่นตกใจจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่นั่งเบียดกันตัวสั่นเทิมแต่ละคนพนมมือไหว้พระสวดมนต์กันพึมพำแต่แล้วไม่กี่อึดใจก็เหมือนฟ้ามาโปรดเมื่อจู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่ข้างบ้าน1 นัดพร้อมๆกับเสียงเคาะรอบบ้านได้หายเงียบไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนที่มาช่วยปู่กับย่าในคืนนั้นก็คือตาขมกับลูกศิษย์ของแกนั่นเองเหตุการณ์นั้นปู่บอกว่าตาขมกับลูกศิษย์
มาเจอเข้ากับเงาตะคุ่มของพวกวิญญาณและสัมภเวสีนับหลายสิบตัวที่เป็นบริวารของนางตะเคียนกำลังยืนอยู่รอบบ้านของปู่แต่ละตัวสูงถึงหน้าต่างบ้านขึ้นไปทั้งนั้นตัวสูงเท่าต้นมะพร้าวก็มีมันก้มลงมาทุบฝาบ้านจนเกิดเสียงดังสนั่นไปหมดตะขมที่เห็นดังนั้นจึงสวดคาถาเป่าพรวดเข้าใส่ปืนลูกซองแล้วยิงขึ้นฟ้าเท่านั้นแหละครับพวกวิญญาณสัมภเวสีมันก็อันตรธานหายไปแล้วทีนี้เมื่อทั้งหมดได้มาพบกันแล้วปู่ก็ไม่รอช้ารีบพาทุกคนไปที่ต้นตะเคียนหลังบ้านทันทีต้นตะเคียนต้นนั้นยังคงตั้งสูงตระหง่านดูน่ากลัวใกล้โคนต้นมีรอยขวานของปู่ที่เคยจามใส่ไว้และปรากฏว่ามีน้ำยางแดงๆไหลซึมออกมาส่งกลิ่นสาบคาวเลือดคละคลุ้งไปหมดห่างออกมาปู่ได้แต่ยืนมองต้นไม้ผีนั้นด้วยความสะพรึงกลัวและขนลุกขนชันย่าเองก็เกาะอยู่ข้างหลังปู่ด้วยอาการมือไม้สั่นไปหมดมีเพียงตาขมกับลูกศิษย์เท่านั้นที่กล้าเดินเข้าไปใกล้ในระยะไม่ถึง5 ก้าวแล้วตาขมก็พูดกับต้นตะเคียนปล่อยลูกหลานเข้าไปสักครั้งเถอะนะแม่ตะเคียนเงียบไปครู่หนึ่งก็เกิดลมเย็นยะเยือกพัดวูบออกมาจากป่าหนึ่งละรอกทำเอาปู่หนาวสะท้านไปหมดก่อนที่จะปรากฏร่างตะคุ่มของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้ตะเคียนนั่นสบายของนางพลิ้วสวัยไปตามแรงลมนางร้องเอื้อนทำนองเพลงไทยโบราณขึ้นมาอย่างอารมณ์ดีทว่าเสียงอันเย็นเฉียบนั้นเล่นเอาทุกคนรวมถึงตาขมต่างพากันลูบแขนไปด้วยอาการขนลุกขนชันแม่ตะเคียนไอ้ทองมันไม่รู้เรื่องอย่าถือสามันเลยนะก็ข้าได้ไปเตือนมันถึงในฝันแล้วแต่มันยังไม่มาขอขมาข้าอีกข้าพามันมาแล้วจะให้ขอขมาเดี๋ยวนี้ท่านเองเป็นถึงเจ้าแม่ตะเคียนอยู่สูงกว่าพวกเราขออย่ามาถือโทษโกรธเคืองเด็กมันเลยแล้วแม่ตะเคียนก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะออกมาเหมือนชอบใจ ข้าไม่ว่าหรอกก็ให้มันมาขอขมาข้าเดี๋ยวนี้สิปู่ได้เล่าถึงความรู้สึกในการเจรจาระหว่างตาขมกับนางตะเคียนว่ามันเหมือนกับคนที่พูดคุยกันทั่วไปนางตะเคียนที่นั่งอยู่บนกิ่งไม้ก็ดูเหมือนคนดีๆนี่เองตอนนั้นถ้าไปบอกกับใครก็คงไม่เชื่อว่านั่นเป็นการพูดคุยกับผีและปู่ก็ไม่รอช้ารีบคุกเข่าแล้วก้มลงกราบไปทางต้นตะเคียนแบบงามๆเพียงเท่านั้นนางตะเคียนก็หัวเราะหึ่ๆในลำคออย่างพออกพอใจก่อนที่จะพูดขึ้นอีก เท่านั้นยังไม่พอไอ้หนุ่มนั่นต้องกรีดแขนหลั่งเลือดให้ข้าด้วยชดใช้ที่มันฟันต้นไม้ของข้าปู่สะดุ้งเฮือกขึ้นมาเพราะนางตะเคียนหมายถึงแกจังหวะนั้นตะขมล้วงมีดหมอออกมาจากย่ามแล้วยื่นให้ปู่กรีดแขนของตัวเองถึงตอนนั้นแล้วปู่ก็เต็มใจรับมีดมาแล้วเฉือนไปที่แขนของตัวเองจนเกิดแผลปล่อยให้เลือดค่อยๆไหลหยดแหมะลงไปที่พื้นดินอึดใจต่อจากนั้นนางตะเคียนก็หัวเราะดังกว่าเดิมอย่างชอบใจก่อนที่ร่างของนางจะหายไปจากกิ่งไม้ต่อหน้าต่อตาของทุกคนไม่รอช้าตะขมรีบเอาผ้ามาพันแผลที่แขนให้ปู่ทันทีและคืนนั้นเรื่องทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับวันต่อมาปู่ได้เอาผ้า3 สีไปผูกไว้เป็นสัญลักษณ์ห้ามให้คนอื่นไปตัดซึ่งมันก็ทำให้ชาวบ้านที่มาเห็นเข้ามากราบไหว้ขอพรซึ่งปู่ก็ไม่ได้ห้ามแล้วแต่ความเชื่อของใครของมันตั้งแต่นั้นมาปู่กับย่าก็อยู่อย่างปกติสุขเรื่อยมาพอเล่าเรื่องนี้จบปู่ได้สอนผมว่ามันก็มีบ้างที่คนเราจะเผลอไปทำอะไรให้คนอื่นไม่พอใจแต่เมื่อรู้แล้วว่าผิดก็ควรยอมรับและแก้ไขเพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันได้ต่อไปอย่างไม่มีปัญหา